ครับนี่นะครับก็เป็นอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเครื่องบินบังคับอัปเกรดก็คือใส่ตัวไจโรนะครับช่วยทรงตัวในอากาศนะครับให้ขนานกับพื้นโลกนะครับแล้วก็ตัวนี้ขาวๆนะครับเป็น GPS นะครับช่วยในการถ้าท่านไหนบินเครื่องไปไกลๆแล้วอาจจะหลงอาจจะมองไม่เห็น GPS ตัวนี้จะช่วยให้เครื่องบินกลับมาอัตโนมัตินะครับมาหารีโมทแล้วมาบินวนอยู่บนหัวเราเนี่ยความสูงประมาณ35 เมตรก็จะบินวนอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ตัวเนี้ยเมื่อต่อกับระบบไจโรแล้วก็ GPS แล้วเนี่ยต้องออกมากลางแจ้งนะครับแล้วก็เปิดรีโมทคือตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบแบตเพื่อให้ระบบไฟทำงานเราก็ต้องรอระยะเวลาสักครู่เพื่อให้ GPS เนี่ยจับดาวเทียมได้เราถึงจะสั่งการจากรีโมทได้นะครับทั้งมอเตอร์เองทั้งเซอร์โวนะครับสองข้างถ้า GPS เนี่ยจับดาวเทียมยังไม่ได้เราจะไม่สามารถใช้รีโมทควบคุมเครื่องบินลำนี้ได้นะครับจะต้องจับดาวเทียมซะก่อนเดี๋ยวจะลองจับดาวเทียมให้ดูนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวต่อแบตก่อนนะครับนี่นะครับเมื่อต้องการต่อสายแบตเรียบร้อยเปิดรีโมทเรียบร้อยสัญญาณจากรีเซิเวอร์มานะครับแต่ตอนนี้สัญญาณดาวเทียมยังไม่มาเข้า GPS คือตัวนี้ที่มีไฟขาวๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปกลางแจ้งเพราะตอนนี้ผมอยู่ใต้หลังคานะครับเดี๋ยวพอจับได้จะมีไฟเขียวกระพริบเริ่มกระพริบแล้วนะครับเห็นไหมเดี๋ยวรอมันต่อสักครู่ครับมันก็จะเชื่อมมาที่ระบบนะครับเห็นไหมไฟกระพริบมาแล้วเรียบร้อยตืดๆแล้วนะครับสัญญาณมาแล้วตอนนี้ผมเปิดผมปิดไจโรนะครับปิดไจโรเอียงซ้ายขวาไม่เกิดผลนะครับแต่เมื่อเปิดไจโรเฉพาะโหมดไจโรก่อนนะครับไม่เกี่ยวกับโหมด GPS ปั๊บอันเนี้ยระดับขนานกับพื้นโลกถ้าหัวทิ่มลงปีกจะยกขึ้นเพื่อให้เครื่องเนี่ยเชิดหัวขึ้นพอเชิดหัวได้ระดับมันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมที่เดิมแต่ถ้าหัวพุ่งขึ้นนะครับปีกก็จะกดลงเพื่อให้หัวเครื่องกดลงมาเพื่อให้ขนานนะครับเอียงซ้ายอันนี้เอียงขวาปีกตัวนี้ก็จะกระโดดขึ้นปีกตัวนี้กดลงเพื่อพอแหวกอากาศแล้วเครื่องจะได้กลับมาขนานเอียงด้านนี้ปีกด้านนี้กระโดดขึ้นนะครับปีกด้านนี้กดลงเพื่อให้เครื่องกลับมานะครับทีนี้ในโหมดของ GPS การทำงานเหมือนกันนะครับเพราะไจโรจะทำงานด้วยแล้วก็เครื่องจะบินกลับมาหารีโมทนะครับวนอยู่บนเหนือหัวเรา
ประมาณ 30-35 เมตรนะครับนี่ก็เป็นระบบที่ช่วยให้ผู้เล่นใหม่เหมือนผมเนี่ยนะครับช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับฝึกได้ง่ายขึ้นแต่แบตตัวนี้เป็นแบต2เซลล์ 2,200 แบตตัวนี้เอามาทดลองเฉยๆนะครับเพราะแบตที่ใช้จริงเนี่ยต้องเป็นแรงกว่านี้3เซลล์ 11.1 โวลต์นะครับ45 ซีซึ่งจะแรงกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูอันนี้เปิดไจโรเนี่ยปีกมันจะกดลงเพราะอะไรเพราะว่าล้อที่ผมใส่ไว้เนี่ยมันหัวทำให้หัวเชิดขึ้นเวลาเราขึ้นมันจะขึ้นง่ายนะครับเราก็สั่งการได้เปิดไจโรแต่เราก็ยังสามารถบังคับได้นะครับนะครับแต่ไจโรมันจะทำให้ช่วยให้เวลาที่เราปล่อยมือจากรีโมทเนี่ยมันจะทรงตัวเครื่องให้มันขนานกับพื้นโลกนะครับมอเตอร์นะครับนี่ก็คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ